ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Master Your Emotion ครับสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าบริหารได้ยากที่สุดคืออารมณ์ของเราคุณผู้ฟังเคยเจอประสบการณ์ที่คุณไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่าหรือแม้แต่บางทีอารมณ์ของคุณกลายเป็นศัตรูที่คุณเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรผมจึงเอาหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ด้วยกันครับเราจะฝึกฝนตัวเองอย่างไรให้เป็นนายเหนืออารมณ์ตามชื่อเลยครับ Master Your Emotion ในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาต่อสู้กับศัตรูที่เงียบงันที่สุดมันคืออารมณ์ของเราเองครับ You are listening to The Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับผมเอากลยุทธ์ 5 วิธีจากหนังสือ Master Your Emotion มาให้คุณผู้ฟังต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือครับผมเพิ่งมาสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะหนังสือภาษาไทยผมอ่านจนไม่รู้จะเอาเล่มไหนมาอ่านเลยครับผมเลยเลือกที่จะไปอ่านหนังสือของภาษาอังกฤษบ้างเพื่อที่จะได้องค์ความรู้บางอย่างและเอามาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังในเอพิโซดนี้ผมจึงได้เจอกับหนังสือ Master Your Emotion ครับของคุณซิบอลหนังสือเล่มนี้คอสำคัญก็คือหลายครั้งสำหรับคนคนหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเราคืออารมณ์ครับอารมณ์เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มีอิทธิพลกับเราเนี่ยมหาศาลก่อนอื่นผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าคุณคิดว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขนาดไหนครับอารมณ์มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจกับเรามากขนาดไหนครับคุณผู้ฟังรู้สึกหรือมีคำตอบแบบไหนผมเชื่อว่าในแต่ละคนก็จะมีกลยุทธ์ในการควบคุมอารมณ์ที่แตกต่างกันแต่นั่นไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ครับแก่นของหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเรียบง่ายส่วนหนึ่งที่ผมชอบก็คืออารมณ์กับตัวเราคนละส่วนกันเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายในช่วงกลางๆเล่มนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจกับเพื่อนของเราเพื่อนคนนี้ของเราก่อนก็คืออารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ครับอารมณ์มีเหตุผลในการถูกสร้างขึ้นมาและอารมณ์มักจะสามารถให้ข้อมูลที่มีค่าเกี่ยวกับตัวเราและสิ่งแวดล้อมรอบตัวกับเราได้อย่างไรล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน Key Takeaway ของหนังสือเล่มนี้ครับกุญแจสำคัญในการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การกดหรือปล่อยให้อารมณ์ควบคุมเราแต่คือการรับทราบครับรับทราบและเข้าใจอารมณ์เหล่านั้นและการทำเช่นนี้คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้และใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากนี้ครับคุณผู้ฟังจะสามารถใช้อารมณ์ต่อยอดเพื่อที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เรามาดูกันว่ากลยุทธ์ที่ผมได้แบ่งออกมาเป็น5ข้อมีอะไรบ้างข้อที่1ครับ Your emotions reflect your beliefs อารมณ์คุณสะท้อนถึงความเชื่อของคุณทำไมความเชื่อกับอารมณ์เป็นสิ่งที่สะท้อนหรือ connect ซึ่งกันและกันเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังในหนังสือ Master Your Emotion ครับคุณซิบอลเขาอธิบายว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าอารมณ์ของพวกเขาเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจแต่จริงๆแล้วอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันมาจากความเชื่อที่คุณเลือกที่จะเชื่อตั้งแต่แรกแล้วครับสิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าอารมณ์ไม่ได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัววัฒนธรรมและสภาพร่างกายของเราเท่านั้นแต่มันถูกกำหนดโดยความคิดประสบการณ์และการมองโลกในมุมมองของเราเองผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนะครับคน2คนเจอสถานการณ์เดียวกันสมมติโดนรถปาดหน้าคนแรกอาจจะตอบสนองด้วยความสุขุมแต่อีกคนนึงอาจจะตอบสนองด้วยอารมณ์ที่ aggressive หรือเกลี้ยวกล่อมนิดนึงมันขึ้นอยู่กับตัวคนคนนั้นครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยตรงหรือในหนังสือ Man Search for Meaning ครับของคุณวิกเตอร์ฟรังโคลครับจากคนที่ต้องตกเป็นเฉลยสงครามก็สามารถเอาเหตุการณ์นั้นเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อสร้างความหวังให้กับคนอื่นได้เช่นกันในหนังสือ Man Search for Meaning ครับดร.วิกเตอร์ฟรังเคิลในตอนนั้นเขาก็ตกไปเป็นเฉลยสงครามในช่วงเวลานั้นมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดสำหรับการเป็นคนแต่สิ่งที่ดร.ฟรังเคิลเจอก็คือแม้แต่ในช่วงเวลาที่ไร้ซึ่งอิสรภาพทางกายในโลกกายภาพคุณไม่มีอิสรภาพเลยแต่มนุษย์ก็ยังสามารถมีความหวังได้ภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายเหล่านั้นสุดท้ายแล้วมุมมองที่เรามีต่อโลกไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ด้านใดก็ตามมันอยู่ข้างในเราหมดเลยครับมันอยู่ภายในตัวของเราหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเรามีกรอบความคิดต่อสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไรครับดังนั้นอารมณ์ของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอกครับความคิดเราครับความคิดเราต่างหากที่กำหนดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นสรุปแก่นข้อที่1ก็คือเราจำเป็นต้องตระหนักว่าอารมณ์ไม่ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักครับ
แต่รับมาจากมุมมองที่เรามีเมื่อเราตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นคุณผู้ฟังจะสามารถเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากขึ้นทีนี้เวลาคุณผู้ฟังเจอสถานการณ์อะไรก็ตามลองสังเกตดูว่าคุณผู้ฟังตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังสังเกตมากเลยบางสถานการณ์คุณผู้ฟังอาจจะตอบสนองด้วยความสุขุมมากดูมีเหตุผลแต่ในบางสถานการณ์คุณตอบสนองด้วยความเกรี้ยวกราดคุณอาจจะบ่นคุณอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบกันต่อว่าการตอบสนองของเราเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่เราอยากให้มันเป็นเราจะทำอย่างไรผมมาที่บทเรียนข้อที่2ครับ The value of emotion is not in their intensity คุณค่าของอารมณ์ไม่ได้อยู่ที่ความรุนแรงในข้อนี้ครับคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Bad ได้ไหมครับอารมณ์ด้านลบจะส่งอิทธิพลมากกว่าอารมณ์ด้านบวกเสมอข่าวร้ายมักจะดึงดูดความสนใจได้มากกว่าข่าวดีเหตุผลหลักๆเป็นเพราะชีววิทยาของเราบังคับให้เราสนใจแต่เรื่องราวลบๆเพื่อที่เราจะได้เอาชีวิตรอดแต่ในทุกวันนี้มนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องห่วงถึงการเอาชีวิตรอดขนาดนั้นแต่สมองส่วนลิมบิกยังไม่ได้วิวัฒนาการเท่ากับนีโอคอร์เท็กซ์ตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอารมณ์ด้านลบถึงมีอิทธิพลกับเรามากกว่าสมมติคุณผู้ฟังไปทำงานคุณโดนเพื่อนชมว่าคุณผู้ฟังทำงานดีมากเลยคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกดีประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ครับถ้ามีใครก็ตามมาตำหนิสิ่งที่คุณผู้ฟังทำคุณผู้ฟังจะอารมณ์เสียไปทั้งวันเลยนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมอารมณ์ด้านลบมีอิทธิพลมากกว่าอารมณ์ด้านบวกข้อนี้ครับสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องตระหนักถึงคุณค่าที่สำคัญของอารมณ์เชิงบวกครับอย่างไรล่ะคุณทีบอลครับเขาได้อธิบายไว้ว่าเมื่อคุณรู้สึกแย่คุณผลักไสความทุกข์ไม่ได้คุณกำจัดความเศร้าไม่ได้แต่คุณเลือกที่จะโฟกัสกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นได้ครับหากคุณผู้ฟังเกิดอารมณ์บางอย่างที่เป็นอารมณ์ด้านลบคุณไม่สามารถต่อกรหรือขจัดอารมณ์นั้นได้เลยคุณต้องโฟกัสกับสิ่งที่ดีครับอารมณ์เชิงบวกไม่ได้เป็นเพียงช่วงเวลาแห่งความสุขที่หายไปเท่านั้นแต่สามารถปลูกฝังและสัมผัสได้อารมณ์เชิงบวกมีอะไรบ้างความสุขความรักความกตัญญูการได้เป็นผู้ให้สิ่งเหล่านี้คืออารมณ์เชิงบวกครับคุณผู้ฟังจะรู้สึกดีเมื่อได้ทำกับสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าความกลัวไม่ได้มีประโยชน์นะครับความกลัวในบางบริบทก็มีประโยชน์ในการเอาชีวิตรอดหรือในการแก้ปัญหาแต่งานวิจัยครับพบว่าบุคคลที่มีการโฟกัสอารมณ์เชิงบวกเป็นประจำมากกว่ามีแนวโน้มที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าครับมีชีวิตหลายมิติที่ดีกว่ามีระดับความเครียดต่ำกว่าแน่นอนและมีโอกาสน้อยมากที่จะมีอาการซึมเศร้าหรือวิตกกังวลเพียงแค่คนนั้นโฟกัสกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอาจจะหมายความว่ามองโลกในแง่ดีในบางสถานการณ์โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เกิดปัญหาหากคุณผู้ฟังเจอปัญหาบางอย่างหรือความท้าทายบางอย่างคุณผู้ฟังจะมีอยู่2กรอบความคิดให้เลือกครับทางเลือกที่1มองว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็บ่นแล้วก็โทษโชคชะตาไม่คิดจะแก้ปัญหาอะไรคุณผู้ฟังก็จะอยู่ที่เดิมกับกรอบความคิดที่2มองว่ามันคือความท้าทายคุณผู้ฟังพยายามมองว่ามันมีโอกาสอะไรที่อยู่ในปัญหาเหล่านั้นบ้างและคุณลองแก้ปัญหาลองลงมือทำทั้งที่คุณยังไม่พร้อมนั่นคือการเติบโตครับคุณเติบโตจากช่วงเวลาเหล่านั้นแหละครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการโฟกัสกับโอกาสที่อยู่ในปัญหาคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดครับสรุปแล้วแม้ว่าอารมณ์ด้านลบอาจรุนแรงขึ้นและส่งผลกระทบต่อเรามากขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของอารมณ์ด้านบวกครับตรงตัวกับสำหรับหนังสือเล่มนี้และผมขอย้ำอีกครั้งนะครับกรอบความคิดที่คุณผู้ฟังมีต่อปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรอันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองวิเคราะห์และสังเกตตัวเองให้ดีครับเพราะอะไรเพราะคุณภาพชีวิตของคุณอีก10 ปีต่อจากนี้เกิดขึ้นอยู่กับการจดจ่ออยู่ที่ปัญหาหรือจดจ่ออยู่กับโอกาสครับขึ้นอยู่แค่นี้เองบทเรียนข้อที่3ครับ You are not a slave of your emotions คุณไม่ใช่ทาสของอารมณ์ของตัวเองในข้อนี้ผมชอบมากผมชอบประโยคที่ผู้เขียนผู้นี้เขาได้เขียนไว้ก็คือคุณไม่ใช่อารมณ์ของตัวเองครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคุณทีเบลครับเขาได้อธิบายไว้ว่าอารมณ์ครับหรือความรู้สึกเมื่อเกิดขึ้นมามันจะผ่านไปเลยครับซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าอารมณ์อะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์อีกไม่นานมันจะผ่านไปตัวตนของเราจึงไม่ใช่ส่วนเดียวกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นตัวตนกับอารมณ์แยกกันอย่างชัดเจนครับแต่เราเนี่ยแหละเป็นคนที่เอาอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาอยู่ในตัวเราเองคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วเราต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นนายเหนืออารมณ์ของตัวเองผมชอบส่วนนี้ที่เขาได้อธิบายไว้ครับ
คุณทีเบาเขาอธิบายว่าเวลาคุณผู้ฟังเจอสถานการณ์อะไรก็ตามหรือเจออารมณ์บางอย่างอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆแล้วคิดว่าตอนนี้คุณกำลังเจอกับความรู้สึกอะไรครับเท่านั้นครับมันอาจจะฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมการตระหนักหรือมี self awareness กับตัวเองมันสำคัญกว่าที่เราคิดคุณทีเบาเขาได้อธิบายไว้ว่าหากคุณรู้สึกเศร้าคุณไม่ได้เศร้าครับคุณแค่กำลังเจอประสบการณ์บางอย่างที่คุณเรียกมันว่าความเศร้าครับและทุกอารมณ์ครับรวมถึงความสุขด้วยมีความหมายในตัวมันเองเสมอทุกอารมณ์มีเหตุผลที่ถูกสร้างขึ้นมาวิธีนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตได้มากขึ้นและถูกครอบงำด้วยอารมณ์น้อยลงครับสมมุติคุณผู้ฟังเจอความทุกข์เปรียบเสมือนมีเด็กมาเคาะประตูบ้านคุณไม่ได้ไปทำอะไรกับเด็กคนนั้นแต่คุณก็เห็นว่าเด็กคนนั้นเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแต่คุณก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอีกไม่นานเด็กคนนั้นจะผ่านไปครับเด็กคนนั้นจะหนีไปเองและในบริบทชีวิตประจำวันครับในช่วงเวลาที่เจอความยากเจอความอึดอัดสิ่งสำคัญคือต้องถอยออกมา1 ก้าวแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ท่านรู้สึกอย่างไรอะไรคือเป็นเหตุผลที่กระตุ้นอารมณ์เหล่านี้และจะรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้อย่างไรดังนั้นครับข้อสำคัญของข้อนี้การยอมสละเวลาเพื่อทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและพัฒนากลยุทธ์การเผชิญปัญหาที่มีประสิทธิภาพคุณจะสามารถสร้างความยืดหยุ่นและเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในอนาคตบทเรียนข้อที่4ครับ using your emotions to motivate yourself การใช้อารมณ์กระตุ้นตัวเองในข้อนี้เป็นข้อที่ผมคิดว่าผมให้ความสำคัญมากที่สุดอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกครับอารมณ์เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราธรรมชาติเป็นสิ่งที่สร้างอารมณ์เหล่านั้นขึ้นมาอารมณ์สามารถมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจถ้าคุณผู้ฟังยังจำเรื่อง noise ได้พยายามอย่าตัดสินใจตอนที่อารมณ์ไม่นิ่งเพราะคุณจะตัดสินใจพลาดอารมณ์ก็มีอิทธิพลกับเรามากขนาดนั้นครับความเป็นอยู่โดยรวมของเราก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่เรามีต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นความจริงก็คือใช่ครับเท่าที่ผมพูดมาอารมณ์เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและไม่ใช่ว่าเราจะจัดการได้ง่ายๆถ้าเราไม่ฝึกฝนเราจะจัดการอารมณ์ไม่ได้มันอาจจะมีบางครั้งที่ตัวเราถูกครอบงำด้วยอารมณ์ไม่มีใครเป็นนายเหนืออารมณ์ 100% ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจเองว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะรับรู้และยอมรับอารมณ์ของเราเพราะยิ่งเราต่อต้านเขาจะยิ่งไม่ไปไหนทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกับอารมณ์มากขึ้นเหตุผลที่อารมณ์บางอารมณ์จัดการได้ยากเป็นเพราะว่ามันคือปมในวัยเด็กส่วนหนึ่งครับตรงนี้ผมจะนำเรื่องราวจากหนังสือจงมองหาช้างที่อยู่ข้างหลังยุงมาเล่าให้คุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังได้เข้าไปในร้านหนังสือคุณผู้ฟังจะเจอหนังสือเล่มสีฟ้าที่เป็นช้างและมียุงตัวเล็กอยู่ตรงกลางผมอาจจะไม่สามารถเอามาสรุปเป็นเล่มเป็นเอพิโซดได้แต่ผมจะสรุปในเอพิโซดนี้ครับจงมองหาช้างที่อยู่ข้างหลังยุงเขาได้อธิบายไว้ว่ายุงครับเปรียบเสมือนเรื่องราวเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรส่วนช้างคือปมของคนคนนั้นที่ซ่อนอยู่ข้างหลังยุงคุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าในชีวิตของเรามันจะมีบางเหตุการณ์หรือบางสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์เราได้ง่ายมากเลยง่ายมากกว่าอารมณ์อื่นๆและเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเพราะอะไรในขณะเดียวกันคนอื่นๆมาเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเราเขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียเท่าเรานั่นแหละครับคือช้างที่อยู่ข้างหลังยุงของเราเราจะมาทำความเข้าใจมากขึ้นเหตุผลที่เรามีปมเหล่านั้นครับปมเหล่านั้นมักจะเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กเป็นเพราะว่าสมองนีโอคอร์เทกซ์ยังไม่สามารถคิดด้วยเหตุผลได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่ผมจะยกตัวอย่างเป็นบริบทชีวิตของบุคคลคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งการถูกตำหนิเรื่องรูปร่างอาจทำให้เธอโกรธได้ง่ายมากหากเทียบกับเรื่องอื่นๆซึ่งสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ไม่ใช่สำหรับผู้หญิงคนนี้ดังนั้นเรื่องรูปร่างคือช้างที่อยู่ข้างหลังยุงของผู้หญิงคนนี้หรือสำหรับบางคนครับตำแหน่งในที่ทำงานคือทุกอย่างการอยู่ในตำแหน่งสูงๆคือความภาคภูมิใจเดียวที่เขามีแต่แล้ววันหนึ่งครับเขาตกงานคุณค่าของชีวิตของเขารู้สึกว่าเขาหมดความหมายเขาไม่เคารพตัวเองเหตุผลหลักๆเป็นเพราะในวัยเด็กเขาไม่ได้รับความเคารพจากคนในครอบครัวดังนั้นการตกงานของเขาจึงกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ทั้งที่บางคนการตกงานถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับคนคนนี้ไม่ใช่ครับการขาดเซลฟ์เอสติมคือช้างที่อยู่ข้างหลังยุงของเขาหรืออีกเคสสตั๊ดดี้หนึ่งสำหรับบางคนจะต้องแสดงความร่ำรวยจะต้องแสดงไลฟ์สไตล์ที่หรูหราในโลกออนไลน์ตลอดเวลาเพราะต้องการการยอมรับนี่อาจจะเป็นเพราะว่าในวัยเด็กเขาขาดเซลฟ์เอสติมจนกลายเป็นปัญหาที่มองไม่เห็นนี่คือช้างที่อยู่ข้างหลังยุงครับแต่สิ่งที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับในฐานะคนคนหนึ่งเราทุกคนนะครับย้ำนะครับเราทุกคนมีช้างที่อยู่ข้างหลังยุงทั้งสิ้นครับเราทุกคนต่างมีปมในวัยเด็กและเราจะต้องหาให้เจอครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะมีเรื่องราวบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องราวด้านลบที่คุณจะรู้สึกว่ามันกระตุ้นอารมณ์ของคุณได้ง่ายมากเลยเราจะมาดูกันว่าหากเรามีอารมณ์เหล่านั้นอยู่เราจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรหากเหตุการณ์ใดก็ตามครับสามารถกระตุ้นอารมณ์ด้านลบของคุณได้ง่ายจนผิดปกตินั่นคือช้างของคุณวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับช้างตัวนั้นคืออะไรรู้ไหมครับยอมรับครับยอมรับเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นช้างตัวนั้นคือปมในวัยเด็กคุณกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ตัวผมเองก็มีช้างครับคุณมีทางเลือกเดียวคือใช้ประสบการณ์นั้นเป็นเรื่องราวที่แสดงเอกลักษณ์ในชีวิตของคุณให้ได้ครับหากเราคิดถึงชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเขาทุกคนจะมีปมบางอย่างเขาทุกคนจะมีความล้มเหลวบางอย่างที่มันหนักหนาสาหัสมากและถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ไปอ่านอัตชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าเรื่องราวที่เข้าถึงใจเรามากที่สุดมักจะเป็นตอนที่พวกเขาลุกกลับขึ้นมาจากหลุมดำของชีวิตเป็นช่วงที่เขาเจอกับความล้มเหลวแล้วเขาลุกกลับขึ้นมาสตีฟ จ็อบส์ครับคุณสตีฟ จ็อบส์สร้างโลกเทคโนโลยีอีกครั้งหลังจากถูกไล่ออกของบริษัทของตัวเองนี่คือเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่จะจดจำคุณอีลอน มัสก์เดิมพันกับยานอวกาศ Falcon 1 ครั้งสุดท้ายหลังจากยานระเบิดไปถึง3ครั้งนี่ก็เป็นส่วนที่เข้าถึงใจคนหรือแม้แต่เดวิด ก็อกกินส์ครับอดีต Navy SEAL ยอมสู้กับสัปดาห์นรกถึง3ครั้งจนจบการศึกษาและได้กลายเป็นคนที่คนทั้งโลกนับถือในความทรหดคุณผู้ฟังจะเห็นครับส่วนที่น่าสนใจที่สุดของชีวประวัติผู้คนเหล่านี้คือจุดที่ต่ำที่สุดและเขาก็ลุกขึ้นมาจากจุดนั้นผมเชื่อว่าเราทุกคนมีจุดนั้นครับและเมื่อคุณผู้ฟังไปอยู่จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตเมื่อคุณลุกขึ้นมาได้นั่นคือจุดที่น่าจดจำมากที่สุดคุณจะต้องลุกขึ้นมาครับท้ายที่สุดครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Master Your Emotion ผมอาจจะสรุปได้ว่าทางที่ดีที่สุดในการควบคุมอารมณ์ของท่านคือการยอมรับอารมณ์เหล่านั้น The best way to master your emotions is to work on accept them การยอมรับอารมณ์ของคุณเป็นเรื่องที่ท้าทายและมันเป็นเรื่องที่กล้าหาญและมันเป็นขั้นตอนสำคัญสู่วุฒิภาวะครับยิ่งเราต่อต้านความรู้สึกของตัวเองมากเท่าไหร่ความรู้สึกเหล่านั้นจะกัดกินคุณมากขึ้นและการจัดการมันจะยิ่งท้าทายกับมันมากขึ้นท้ายสุดแล้วโฟกัสกับโอกาสที่อยู่ในปัญหาอย่าโฟกัสเพียงแค่อุปสรรคที่อยู่ในปัญหาครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Master Your Emotions ครับในช่วงที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่าผมได้ผ่อนคลายความรู้สึกตัวเองพอสมควรเพราะว่าได้รู้จักกับเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลาและเราจับต้องเพื่อนคนนี้ไม่ได้เลยแต่เขามีอิทธิพลกับเรามหาศาลและผมเองก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังได้บทเรียนบางอย่างในการจัดการกับอารมณ์ตัวเองผ่านพอดแคสต์เอพิโซดนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับออดิโอบุ๊กภาษาต่างประเทศหนังสือเสียงคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันมีข่าวดีสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตาม The Library ครับในตอนนี้ในช่อง The Library เองก็ได้เริ่มต้นทำ Premium Content แล้วลงเว็บไซต์ของเรากำลังพยายามเอาพรีเมียมคอนเทนต์ที่ผมไปงานบรรยายเป็นคอนเทนต์พิเศษที่ผมไม่ได้ทำลงไว้ในช่องผมจะเอาไปลงไว้ในเว็บไซต์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคุณผู้ฟังหลายท่านขอมาว่างานบรรยายที่ผมไปบรรยายเนี่ยผมพูดเนื้อหาอะไรบ้างผมก็มองว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้เอาเนื้อหาเหล่านั้นมาถ่ายทอดลงเป็นพรีเมียมคอนเทนต์เป็น Exclusive Library ของเราและถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสนับสนุนเราจริงๆเตรียมตัวเจอกับ Exclusive Content ของ The Library นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่ทุกท่านพาพวกเรามาจนถึงจุดนี้และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ